สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องพอกันอีกแล้วกับหมูตะกะเชอแนลมากินอ่ะอีหยังกับหมูตะกะติมือตำบักฮูส้มตำซีฟู้ดส้มตำทะเลแตกไส้ปูม่าไส้หอยนางรมแล้วก็ใส่น้ำปูผักกันแต่ผักกระเสียบผักขาปุ่นมากินกันเลยพี่น้องหมูตะกะใส่ในผักกระเสียบน้ำเด้อเนี่ยสดๆตามที่พ่อก็เสร็จนะเสร็จน้ำเสร็จบกเสร็จน้ำว่าอย่างนี้นะพี่น้องอ๋อฮะน้ำราคาปักเลือกอ่อนครับช่วงนี้หมูตะกะบ่ค่อยมีคลิปกินเข้ามาให้เบิ่งหลายดอกพี่น้องหมูตะกะออกในช่วงออกกำลังกายอยู่ก็เลยบ่ค่อยกินข้าวปานใดกินผลไม้กินตำบักหุ่งไป
ดองปลูกอะไข่เต็มอยู่ด้วยทั้งเปลืองเต็มฟองโอ้ยเห็นไหมเหลืองใส่กับหอยนางรมน้ำมันแข็งแข็งมันก็ซื้อมาหรอกไปแช่ในตู้เย็นน้ำไม่ได้แข็งอันนั้นหรอกเดี๋ยวชิมมันหน่อยมันเหี่ยวจังหน่อยก่อนมันก็สีน้ำบ่แข็งกว่านั้นถึงไข่ปูหมูตะกะว่ะหวานจ่วยๆพี่น้องเนื้อหลาย
ษน้ำเลยผักเกษตรผักขาเฮ้ยนะเห็นปะเต็มท้องโอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้หมูตะกะก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมูตะกะแน่เด้อSubscribe เป็นกำลังใจให้หมูตะกะน้ำแน่สำหรับมื้อนี้ไปกันจ้าสวัสดีจ้า